อ่าสวัสดีครับเวลานี้6 โมงนะครับผมกำลังจะออกเดินทางโดยรถคู่ใจคันนี้อีกแล้วเหมือนเดิมจะไปไหนคอยติดตามสวัสดีครับทีมงานเที่ยวมูทั่วไทยขณะนี้เวลา8 โมง 41 นาทีกำลังเคลื่อนทับไปหาดชมวานครับผมเหลืออีก46 นาทีถึงหาดชมวานสถานีปลายทางตอนแรกจะไปถ้ำโบแต่เราต้องผ่านจุดนครปฐมราชบุรีได้ข่าวว่าฝนจะมาเปลี่ยนวีคดีกว่ามาทะเลดีกว่ามานั่งชิวๆพามาชม2-3ทะเลเนี่ยนี่ข้างทาง2 ฝั่งเส้นทางนี้คือเส้นทางลัดที่จะไปอำเภอชามนะครับผมหาดตึกเตียนก็ไปทางนี้หาดตึกเตียนก็วิ่งเส้นนี้เหมือนกันครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านแวะชม3 หาดแล้วขากลับก็ขึ้นเขาวังครับผมแทนจุดที่เราจะไปตอนแรกคือถ้ำโบไปเขาวังแทนชามพิพิธภัณฑ์ยี่สานบ้านยี่สานเพชรบุรีอำเภอบ้านแหลมมาเส้นนี้ได้หมดวงเวียนเราเลี้ยวขวาไปตาม GPS เลยตอนนี้43 นาทีได้เห็นวิวสวยๆงามๆแล้วครับผมภูเขาครับผมได้เห็นวิวสวยๆงามๆได้อีกไม่นานเกินรอก็จะถึงที่หมายจุดหมายปลายทางไม่ได้กินข้าวมาเลยตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
กินแต่ก็เดิมแต่กินแต่กาแฟมารัดกาแฟมาตอนนี้เวลา9 นาฬิกานะครับนี่ครับสองข้างทางผมวิ่งเส้นถนนเลียบชายทะเลนะครับอำเภอชาม12 กิโลเมตรยาวไปจ่ายาวไปสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวทะเลแหวกครับอาหารตามสั่งเรามาแวะนั่งกินข้าวกินอะไรก่อนเพราะเรายังไม่ได้กินอะไรเลยเราก็ได้สั่งน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวทะเลแหวกมีชั้น2ด้วยเดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนชั้น2นะครับโอ้ยชั้น2วิวดีอ่ะโอ้ยวิวดีชั้น2วิวดีนั่งกินข้างบนได้ไหมเนี่ยน่าจะโอนะบอกแม่ค้านั่งกินข้างบนดีกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทะเลแหวกยังไม่ถึงหาดจงชะอำเลยแต่ดูสิในน้ำแห้งนะแห้งมากแห้งสุดๆนอนอยู่ข้างลำธารกับเราต้นไม้น้อยไม่ใหญ่มากมายมีผีเสื้อบินชอบเอากลิ่นพื้นดินหินทรายรอบกายอากาศอบอ้าวกำลังร้อนพอดีสายลมผ่านมาฉันนั่งทอเสื้อกับสลักเศษไม้สักตามจริงแต่นาน